ก่อนจะทำการซ่อมนะเรามาศึกษาในหลักการของทฤษฎีของเขาหน่อยหนึ่งนะครับผมก็จัดทำเป็นหนังสือออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูหน่อยนะตัวนี้อาจจะเล็กหน่อยนะครับอาจจะเล็กหน่อยนะตอนนี้ปัญหาก็คือเจ้าตัว MOSFET ไม่ทำงานนะครับนี่คือ MOSFET นะตัว MOSFET ไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการในครั้งแรกก็คือเราจะต้องลอย MOSFET ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับเราลอยออกไปแล้วนะจากนั้นเราลอยออกไปแล้วเนี่ยเรามาวัดที่ขาเกตครับขาเกตเนี่ยจะต้องมีแรงดันประมาณสัก4 ถึง 7 โวลต์ครับที่จะทำงานนะที่ขาเกตนะครับขาเกตต้องได้ไฟเท่ากับเท่านี้นะถึงจะทำงานเพราะฉะนั้นถ้าขาเกตไม่มีไฟนะครับหลักการนะถ้าขาเกตไม่มีไฟ1เราต้องวัดตัวต้านทานที่เป็น R start ครับในวงจรนี้มีตัวเดียวแต่ว่าตัวจริงของเขาก็คือ R start ตัวนี้ครับตัวนี้กับตัวนี้นะแล้วก็จะวิ่งต่อเข้าไปที่ทรานซิสเตอร์นะครับที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ซึ่งเราตรวจสอบดูนะครับตรงนี้คือขา C นะขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ยังไงก็ต้องมีไฟนะครับถ้า R ไม่ขาดนะจะมี R อยู่สักกี่ตัวก็ตามนะครับอาจจะ1ตัว2ตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับไฟ300กว่าโวลต์นี่ต้องไหลลงมาปั๊บแล้วก็ต้องมาเข้าที่ขาเกตซึ่งจังหวะแรกที่จังหวะไฟทำงานเนี่ยครับเขาจะมากระตุ้นให้MOSFET ตัวนี้ทำงานก่อนปึ้งทำงานเสร็จนะครับทำงานเสร็จครบวงจรไปก็จะมีแรงดันพุ่งออกมาด้านนี้เล็กๆนะครับแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาซึ่งการย้อนกลับป้อนกลับเข้ามาตรงนี้ครับก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นำกระแสหรือว่าทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะมีคาปาซิเตอร์ช่วงพวกนี้นะครับคาปาซิเตอร์พวกนี้จะกำหนดความถี่นะครับจะกำหนดความถี่ก็จะเป็นลักษณะว่ามีเก็บประจุคายประจุเก็บประจุคายประจุอะไรประมาณนี้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะรับแรงดันไฟจากเอาต์พุตเข้ามาว่าตอนนี้เอาต์พุตเนี่ยส่งออกมากน้อยเท่าไหร่นะครับก็จะดึงไฟขาเกตตรงนี้ลงกล่าวนะครับดึงมากดึงน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะตรงนี้นะครับก็คือไฟแรงดันไฟป้อนกลับเข้ามาตรงนี้แล้วก็ทำงานมากน้อยก็อยู่ในจังหวะของพวกCพวกนี้ที่จะเก็บประจุคายประจุนะครับตรงนี้เขาจะทำงานวนไปวนมาตรงนี้เราเลยเรียกว่าเป็นเซลล์ออสซิเลตติ้งนะครับเพราะฉะนั้นไฟที่สำคัญที่สุดในการทำงานให้ชุดMOSFET ตัวนี้ทำงานได้ก็คือไฟชุดสตาร์ทครับไฟชุดสตาร์ทต้องมีก่อนนะครับต้องมีมาก่อนประมาณ4 ถึง 7 โวลต์ในชุดนี้นะซึ่งเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดขาเกตไม่มีไฟนะครับถ้าขาเกตไม่มีไฟนะเป็นไปได้ว่าคือ R ขาดนะครับพวก R ตัวนี้ขาดนะแล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับมีการรั่วหรือว่าช็อตเลยดึงไฟลงกลาวไปทำให้ไฟนี้มีน้อยหรือมีต่ำมากกว่า4 โวลต์นะครับเพราะสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ1ตรวจสอบ R ตรงนี้นะครับแล้วก็วัดแรงดันไฟที่ขาเกตดูว่าขาเกตมีไหมนะครับโอเคครับเรามาลงมือซ่อมกันจริงๆแล้วนะครับตอนนี้นะที่หลักเซอร์วิสมีไฟ300เข้ามานะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะเปิดนะครับ3 2 1ตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับกราวครับกราวเราก็จับเทียบกราวตรงนี้ก็ได้การจับเทียบกราวตรงนี้ก็จะบอกว่ามีตัวต้านทานที่ R ขาซอสขาดหรือเปล่านะครับก็เราสามารถเทียบได้เลยนะครับเทียบตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าจับลงไปปั๊บเราเทียบที่ขาเดนนะครับก็จะมีไฟอยู่200กว่าโวลต์ที่ผมบอกว่าไฟ300กว่าโวลต์ก็เพราะว่าเราต่อผ่านหลอดอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยได้ประมาณนี้นะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไฟ200กว่าโวลต์นี้ก็ทำงานได้ละก็จะค่อยขึ้นไปนะครับหรือเราจะจับที่หลักตรงนี้ก็ได้นะครับหลักตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ก็กราวนะครับผมเคยซ่อมอยู่บางคลิปนะจับตรงนี้แล้ววัดตรงนี้ไม่ได้ไฟนะครับก็คือเขาไม่ลงกราวเราจะจับเทียบกราวตรงนี้ก็ได้ครับเทียบกราวเข้าไปนะเนี่ยประมาณนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือที่ขาเกตครับจะต้องมีไฟอยู่4 ถึง 7 โวลต์นะครับแรงดันไฟนะตอนนี้หายตอนนี้ได้ 0.1 ซึ่งไม่แปลกครับที่MOSFETไม่ทำงานแรงดันไม่ส่งออกไปนะครับเนี่ยแล้วเราตรวจสอบ R ตัวนี้ครับเราต้องตรวจสอบ R ตัวนี้ R ตัวนี้รับไฟสตาร์ทมาจากไดโอดตัวนี้ครับเนี่ยจากไดโอดตัวนี้นะ200กว่าโวลต์นะครับเขาจะวิ่งเข้าที่หม้อแปลงแล้วก็ส่งออกมาแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะมาที่ไดโอดตัวนี้ไดโอดตัวนี้ก็ส่งมาที่ R ตัวนี้ครับR ตัวนี้ไม่ขาดนะตัวแรกไม่ขาดตัวที่2ครับตัวที่2เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาต่อไปที่ไหนซึ่งผมไล่วงจรแล้วเขาต่อมาที่ตัวนี้ครับเขาต่อมาตัวนี้นะเนี่ยเขาต่อมาตัวนี้ซึ่งได้อยู่ที่2 โวลต์ครับ2 โวลต์นี่น้อยไป2 โวลต์นี่น้อยไปนะครับผ่านไฟ300กว่าโวลต์นะผ่าน R ตัว2ตัวนี้มาแล้วก็มาต่อที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ต่อไปไหนตรงนี้ก็จะต่อมาที่ขา C ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับขา C ตัวนี้นะซึ่งหายไปเลยเนี่ยครับหายไปเลยตรงนี้ได้2 โวลต์นะ
จาก2โวลต์นะครับข้ามมาตรงนี้ครับข้ามมาทรานซิสเตอร์ตัวนี้กับตัวนี้เขาต่อกันนะครับเนี่ยแล้วก็หายไปเลยครับแล้วขา C ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ต่อไปไหนต่อมาที่ขาเกตตัวนี้ครับประมาณนี้นะซึ่งสิ่งที่ผมสงสัยในเบื้องต้นก็คือว่า1 R ไม่ขาดเพราะว่า R มีแรงดันไฟตรงนี้มานะครับแล้วก็วิ่งทะลุมาถึงตัวนี้ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะก่อนเข้า R เนี่ยมีความต้านทานนะครับก็มีโวลต์ขึ้นมา2โวลต์นะปกติตรงนี้จะได้ประมาณ4 ถึง 5 โวลต์ถึง 7 โวลต์แล้วแต่เขาจะจัดวงจรตรงนี้มานะครับเป็นไปได้ครับว่าตอนนี้ตัวต้านทานไม่ขาดแล้วนะครับแต่อาจจะมีทรานซิสเตอร์ชุดนี้ครับไม่ได้ทำงานนะหรือว่าเกิดรั่วเกิดช็อตขึ้นมาซึ่งตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ไดครับเนี่ยประมาณนี้นะเนี่ยไม่มีไฟเลยนะครับแล้วก็ออปโตตัวนี้ปกติก็จะมีไฟถ้า R ตัวนี้มีไฟมานะครับเนี่ยก็จะหายไปเลยออปโตตัวนี้ก็จะป้อนกลับมาให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานที่ขา B อีกทีหนึ่งนะครับก็หายไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราดูที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับซึ่งก่อนดูนะผมก็จะย้ำอีกรอบหนึ่งนะการซ่อมชุดวงจรเซลล์ออสซิลเลตติ้งนี่ก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะครับเพราะว่าเขาจะกำเนิดความถี่แล้วก็ผลิตความถี่ของเขาเองอยู่ตรงนี้เป็นออสซิลเลตเป็นการออสซิลเลตครับซึ่งจะมี C แล้วก็มี R นะครับไอ้เจ้า C ไอ้เขียวเนี่ยก็มีปัญหานะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเลยนะในเบื้องต้นเลยตัวที่เราเขียนวงจรกันเมื่อกี้นะครับตัวที่เราเขียนวงจรกันเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมต้องเขียนให้ดูใหม่นะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงมานะครับหม้อแปลงแล้วก็เข้ามาที่มอสเฟตนะผมเป็นมอสเฟตนะครับมอสเฟตนะเป็นขาเดนนะครับอันนี้ขาซอสอันนี้ขาเกตนะมอสเฟตนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มี R ต่อ R 2 ตัว2 ตัวแล้วก็ตัวที่3ตัวที่3ต่ออย่างนี้นะครับซึ่งมีทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งต่อลักษณะนี้นะครับทรานซิสเตอร์ต่ออย่างนี้นะขา E ตรงนี้นะครับแล้วก็ลึงลงกาวไปแล้วก็ขา B นะครับ R1 R2 R3 นะครับคือ R ตัวไหนบ้าง R1 R2 R1 R2 ก็คือ R ตัวนี้ครับ R1 R2 R ตัวที่3ก็คือ R ตัวนี้ครับต่อจาก R ตัวนี้ผ่านจาก R ตัวนี้ก็จะมาเข้าที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนี่ยลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราวัดได้ที่2โวลต์2โวลต์นะ2โวลต์ครับปกติที่ขาเกตตรงนี้จะต้องได้นะครับขาเกตตรงนี้จะต้องได้4 ถึง 7 โวลต์ถึงจะทำงานได้นะครับไม่ใช่สิตรงนี้ต้องขอไปนะก่อนจะเข้า R ตรงนี้เราวัดได้อยู่ที่2โวลต์2โวลต์นะครับหลังจากตรงนี้เราวัดได้ประมาณ 0.1 โวลต์ซึ่งมันหายครับหายไปไหนไม่รู้ไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้แหละที่ทำงานครับอาจจะทำงานค้างไปเลยหรือเกิดอะไรหรืออาจจะรั่วครับดึงลงกาวไปเลยครับดึงลงกาวไปเลยก็ได้ไฟตรงนี้มีตอนนี้เขาครบวงจรครับเขาทำงานครบวงจรที่กล่าวไปประมาณนี้ครับไฟก็เลยหายไปมันทรานซิสเตอร์ตัวนี้เกิดมีปัญหาครับน่าจะมีปัญหานะตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเราลอยทรานซิสเตอร์ออกถ้าลอยออกแล้วมีไฟโผล่ขึ้นมาก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์มีปัญหาหรือว่ามีอะไรมาสั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานเราก็ต้องไปตรวจสอบที่ขา B อีกทีหนึ่งนะครับถ้าลอยออกแล้วเกิดโชคดีไปนะครับถ้าลอยออกปั๊บมีไฟขึ้นมาก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์มีปัญหาครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ลอยทรานซิสเตอร์ออกไปแล้วนะครับมาทดลองวัดกันดูนะเปิดเลยนะครับกล้าวนะครับผมก็จิ้มไปตรงนี้ก็ได้นะครับจิ้มไปตรงนี้เลยนะกล้าวนะหรือจะใช้หลักนี้ก็ได้นะครับวัดที่ขาเกตเลยครับขาเกตได้เท่าไหร่นี่ครับขาเกตออกมา5โวลต์ครับเกิดอะไรขึ้นก็หมายความว่าทรานซิสเตอร์นะครับหรือว่าวงจรของทรานซิสเตอร์นี่มีปัญหานะเนี่ยตรงนี้วัดแล้วนะครับวัดตรงนี้นะวัดที่ขาเกตตรงนี้นะครับได้4จุดได้5โวลต์มากกว่า4โวลต์ด้วยซ้ำนะครับได้5โวลต์นะเนี่ยเขาจะมาตรงนี้ครับไฟที่ผ่านจาก R start มา150โวลต์แล้วก็ผ่าน R ตัวนี้นะครับ200 กว่ากิโลนะครับ200 กว่า K นะมาถึง R ตัวนี้ครับมาถึง R ตัวนี้ก็เหลืออยู่5โวลต์ครับเนี่ยเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นเราวัดได้2โวลต์นะคือเขาดึงลงไปครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดึงไฟลงไปแต่มีความต้านทานอยู่ก็เลยดึงไม่หมดนะครับไฟมา5โวลต์ดึงไปเหลือ2โวลต์ครับแล้วข้าม R ตัวนี้ครับข้าม R ตัวนี้ได้ได้5โวลต์ก็มาที่ขา C ตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้คือขา C นะทรานซิสเตอร์ครับทรานซิสเตอร์ก็ใช้เบอร์8050
ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะใช้เบอร์8050นะครับขา1ขา2ขา3เรียงเนี่ยนะ1 2 3ขา3เป็นขา C นะครับขา3เป็นขา C นะเป็นขารับไฟครับขา C ตัวนี้ก็ต่อผ่าน R ตัวนี้มาไม่จะผ่าน R นะครับวิ่งตรงมาที่ขาเกตได้เลยครับเนี่ยทำงานแล้วนะถ้าตอนนี้ใส่ power MOSFET เข้าไปทำงานครับแต่ว่าจะทำงานได้ประมาณสักไม่น่าจะถึงวินะครับก็จะตุ้มประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีไฟป้อนเข้ามาตรงนี้โดยเต็มที่ MOSFET ก็จะทำงานตลอดครับเขาทำงานไม่ถึงไม่กี่วินาทีครับทำงานแล้วไม่ได้ออนไม่ได้ออฟอะไรต่างๆเลยเนี่ยก็จะเปิดเกจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะมีหน้าที่ดึงครับดึงไฟลงนะจะดึงไฟลงนะครับให้ออนออฟออนออฟออนออฟอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูวงจรครับคราวนี้ดูวงจรนะวงจรจะเป็นตัวนี้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะเนี่ยที่ผมเขียนมานะครับเนี่ยวงจรอาจจะแล้วแต่เขาจะจัดวงจรมามี R อยู่1 2 3นะครับมาถึง R ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ 5.2 โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะครับก่อนหน้านั้นได้เท่ากับ2ก่อนหน้านั้นได้กับ 0.1 โวลต์นะตรงนี้ได้ 0.1 โวลต์ผ่าน R ตัวนี้นะครับได้ 0.1 เขาดึงไฟลงนะครับพอเราออยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกนะครับงั้นเราไปดูทรานซิสเตอร์กันครับโอเคครับเรามาทำความรู้จักกับทรานซิสเตอร์กันนะครับทรานซิสเตอร์มี3ขานะครับแล้วก็ผมไปเขียนมานิดๆหน่อยๆนะครับอย่างไหนๆก็ได้พูดคุยกับทรานซิสเตอร์แล้วนะครับทรานซิสเตอร์เบอร์นี้ก็คือ8050นะครับอันนี้ตัวคาดว่าจะเสียนะอันนี้ตัวดีนะครับตัวใหม่ๆเลยนะทรานซิสเตอร์เบอร์นี้เป็นเบอร์8050ขาที่1นะครับขาที่1ก็คือขา E นะครับขา E ขา2ขา B ขา3ขา C ตรงนี้คือลักษณะสัญลักษณ์ของเขานะครับเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะครับ NPN เอาหัวออกนะแล้วตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้เป็นรูปโครงสร้างของเขานะครับเจ้าตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยจังชันหรือว่ารอยต่อเนื้อสารอยู่2ชนิดก็คือสารที่เป็นชนิด N type นะครับแล้วก็สารชนิดที่เป็น P type นะครับอันนี้ผมอาจจะเขียนไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะจริงๆไอตัว P เนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าโครงสร้างของขา C อะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะขา B นะครับขา B เป็นชนิดบวกนะครับเป็น P type นะแล้วก็ NPN นะครับแล้วสัญลักษณ์เวลาไฟวิ่งเข้ามานะครับไฟเขาจะวิ่งเข้าที่ขา C นะครับเข้าที่ขา C แล้วก็จะไหลลงไปที่ขา E การที่จะไหลได้เนี่ยก็จะต้องมีแรงดันเข้ามาไบแอสนะครับหรือว่ามาป้อนที่ขา B เข้าไปนะครับไฟถึงจะไหลลงมาได้ตรงนี้ลักษณะนี้นะครับอันนี้คือทรานซิสเตอร์ชนิดนี้นะครับชนิดนี้จะเป็นชนิดที่อธิบายได้ง่ายๆเพราะว่าลูกศรเข้าลูกศรออกตามธรรมชาติของเรานะครับประมาณนี้แล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือวงจรสมมูลนะครับบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะถ้าใครไปเรียนนะครับไปเรียนแต่ปวชนะน่าจะใช่นะไปเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยคุณครูเขาจะสอนเลยครับว่าตรงนี้เปรียบทรานซิสเตอร์เป็นไดโอด2ตัวนะครับที่หันตูดหากันเนี่ยอันนี้เป็น A นะครับอันนี้เป็น A อันนี้เป็น K นะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจับที่ขา B นะครับเอาไฟบวกนะครับเอาไฟบวกมาป้อนนะเอาไฟบวกมาป้อนนะครับก็จะวัดได้ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็เปรียบเสมือนเป็นไดโอดตัวหนึ่งนะครับวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเพราะฉะนั้นขา B เนี่ยจะขึ้นข้างกับไม่ขึ้นข้างนะครับลองดูครับผมก็จะใช้มิเตอร์อาจจะเอาเป็นมิเตอร์เข็มก็ได้นะครับเพราะว่ามิเตอร์เข็มจะดูง่ายที่สุดเลยนะครับเอาแบบนักเรียนปวช1กันนะครับการวัดอุปกรณ์วงจรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับทุกวันนี้เราอาจจะแทบจะไม่ได้วัดเลยนะครับแทบจะไม่ได้วัดอาจจะมีตัววงจรจับปั๊บเสียบปั๊บแล้วก็ทำงานได้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับมิเตอร์อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าผมเอาดำจับนะครับดำเป็นบวกนะมิเตอร์ R คูณ1ดำจะเป็นบวกนะครับถ้าเอาดำจับผมจะเอาดำจับตรงกลางนะครับเอาดำจับตรงกลางแล้วจับที่ขา1ก็จะต้องขึ้นข้างแล้วก็เอาดำจับตรงกลางแล้วมาแดงจับด้านนี้ก็จะขึ้นข้างนะครับลองดูตัวดีก่อนนะดูที่มิเตอร์นะครับปื๊ดขึ้นนะครับขึ้นก็คือไฟแดงติดนะเราอาจจะ0 โอห์มก่อนนะลอง0 โอห์มก่อนนะครับตามหลักการของเรียนอาชีวศึกษาเลยนะครับผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะผมเอาดำจับที่ขา1นะครับขา2นะขา2นะครับ
ปื๊ดขึ้นนะครับความต้านทานเท่าไหร่ครับประมาณสัก5 6 7 8 9 8 โอห์มนะครับประมาณ8โอห์มนะจับด้านนี้ก็ต้องขึ้นครับประมาณ8โอห์มเท่ากันนะ8โอห์มตรงนี้เรารู้แล้วว่าขากลางเป็นขา B นะครับคุณครูเขาสอนมาต่อไปเราจะหาเป็นขา E ขา C ตรงนี้ผมจะยังไม่กล่าวถึงนะขาไหนเป็นขา E ขา C นะครับเราวัดเทียบกันครับตอนนี้ผมจับแล้ววัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับผมจับตรงนี้ขึ้นนะผมสลับครับสลับมิเตอร์นะสลับมิเตอร์คราวนี้เอาแดงมาจับอย่างนี้จะต้องไม่ขึ้นครับถ้าขึ้นแสดงว่ารั่วนะครับไม่ขึ้นนะเนี่ยคือขา B ไม่ขึ้นนะครับขา B ด้านนี้ก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับโอเคทรานซิสเตอร์ตัวนี้ใช้ได้มาดูตัวที่เสียบ้างครับตัวที่เสียนะอันดับแรกเราวัดขา B ก่อนวัดขา B นะหาขา B ตรงกลางครับขึ้นไหมวัดยากหน่อยนะครับขึ้นนะครับขึ้นแต่สังเกตไฟไม่ติดนะครับสังเกตไฟไม่ติดนะเนี่ยมีความต่างกันนะไอ้ตรงนี้ขึ้นนะขึ้นแล้วติดด้านนี้ติดนะครับเนี่ยขึ้นแล้วไฟแดงติดนะครับอันนี้ติดไหมเนี่ยแต่ตัวนี้ไม่ติดครับเนี่ยปัญหาละเนี่ยเขาขึ้นไม่เท่ากันครับมีเกิดการรั่วนะครับเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้ตัวดีนะครับตัวนี้ตัวเสียครับเนี่ยประมาณนี้ครับปื๊ดโอเคตัวนี้รั่วนะครับเอาแดงจับครับเอาแดงจับตัวดีครับคราวนี้ขึ้นนะไม่ขึ้นนะอันนี้ใช้ได้เอาแดงจับตัวเสียครับแดงจับตัวเสียขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับแดงจับตัวเสียไม่ขึ้นแสดงว่าเขารั่วครับเขาเกิดการรั่วการช็อตของเขาขึ้นมานะครับเนี่ยผมเอาจับทั้ง2ขาด้านนี้ขึ้นไหมตัวนี้ไม่ขึ้นเนี่ยตัวนี้ไม่ขึ้นเขารั่วครับเขารั่วระหว่างขา1กับขา3ขา1กับขา3เขารั่วระหว่างขา C กับ E ครับเนี่ยไฟรั่วลงไปนะครับเกิดอาการรั่วนี่คือทรานซิสเตอร์รั่วครับลักษณะนี้นะไฟรั่วเลยนะครับโอเคเราได้ผู้ร้ายแล้วนะครับก็คือไฟเข้าที่ขา C วงจรผมหายไปไหนโอเคตัวนี้ตะคัดหน่อยนะครับไฟเข้าที่ขา C ตรงนี้ขา C ก็คือขา3นะครับไฟเข้าที่ขา3จริงๆไฟเข้าขา3เข้าเท่าไหร่ตรงนี้ผ่าน R เท่าไหร่ก็ต้องมาที่ขาเกตตรงนี้นะครับจากนั้นจะลงไฟขาเกตจะหายมากหรือหายน้อยก็อยู่ที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานแต่เผอิญว่าตัวนี้รั่วครับรั่วแล้วดึงไฟลงไปเลยนะครับรั่วระหว่าง1กับ3นะครับก็คือขา C กับขาเกตขา E นะรั่วลงกราวไปเลยอันนี้คือทรานซิสเตอร์รั่วครับลักษณะนี้เลยนะทรานซิสเตอร์รั่วโอเคเราใส่ทรานซิสเตอร์แล้วมาทดสอบกันต่อครับโอเคครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับได้ก็คือมีไฟที่ตรงนี้4 โวลต์ 5 โวลต์ไหมนะครับ3 2 1เปิดนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะก็จับกราวตรงนี้นะครับคราวนี้ผมจับกราวด้านนี้บ้างนะครับวัดไฟตรงขาเดนนะครับได้285นะครับอีกสักพักนึงก็จะเป็น300นะประมาณนี้ลุ้นครับได้ไหมปั๊บเข้าไปได้ 5.1 โวลต์ครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะถ้าได้แล้วก็แสดงว่ามอสเฟททำงานได้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่เสียแล้วไม่รั่วแล้วนะครับไม่ดึงไฟลงกาวแล้วนะเนี่ยประมาณนี้นะครับวัดหลักการซ่อมเจ้าเซลล์ออสซิเลตติ้งในเบื้องต้นก็คือ1นะครับมีไฟสตาร์ทเข้าไปไฟสตาร์ทก็จะวิ่งโผล่มาที่ตรงนี้ถ้าไม่มีครับถ้าไม่มีเช็คทรานซิสเตอร์ไดร์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีซีเนอร์มีอะไรรั่วตรงนี้ไหมอาจจะเป็นไดโอดซีเนอร์นะครับแต่หลักๆก็ทรานซิสเตอร์ไดร์นะครับถ้าถอดออกแล้วเนี่ยถ้าถอดออกแล้วยังหายอยู่นะครับไฟยังหายอยู่ R ไม่ขาดถ้าเราวัด R แล้วไม่ขาดด้วยถอดออกแล้วไฟยังหายก็พวกซีเนอร์พวกนี้ช็อตครับประมาณนี้โอเคลองดูครับที่ออปโต้ครับออปโต้ขานี้มีไฟไหมขานี้ก็มีไฟ 4.6 โวลต์ครับมาเรียบร้อยแล้วนะครบครับตอนนี้ใส่เข้าไปก็น่าจะทำงานนะสมมุติว่าครับคราวนี้สมมุติว่ามีคำถามนะผมถามเองตอบเองนะเกิดทำทุกอย่างได้แล้วประมาณอย่างนี้ครับทำทุกอย่างได้แล้วแต่ว่าใส่เข้าไปแล้วไม่ทำงานครับไม่ทำงานคือเกิดการไม่ออสซิเลตการไม่ออสซิเลตก็คือคาปาซิเตอร์พวกนี้เสื่อมค่าตรงนี้ก็จะไปอีกอาการหนึ่งครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนค่าคาปาซิเตอร์พวกนี้นะครับอันนั้นยังไม่ค่อยเจอนะถ้าอาการนั้นจะเทพขึ้นไปอีกนะครับแต่วันนี้ก็เราซ่อมอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเรารู้ว่าตัวไหนเสียแล้วเสียอย่างไรนะครับตรงนี้เทคนิคพื้นฐานในการตรวจซ่อมนะครับก็จะมาจากการที่เราต้องเรียนรู้ในส่วนของเบสิกนะครับก็คือการตรวจสอบการวัดอุปกรณ์นะครับบางคนก็
ค่าคาปาซิเตอร์บางทีก็ยังไม่ทราบเลยว่า IC ตรงเนี้ยมีขั้วไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซ่อมพวกนี้นะครับพื้นฐานต้องแน่นนะครับอาจจะยังไม่แน่นในตอนนี้นะครับแต่ก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับศึกษาไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับก็ผมก็พยายามจะสอดแทรกนะครับเสริมความรู้เข้าไปก็ว่าในคลิปผมเนี่ยหรือว่าในช่องที่ผมทำมาเนี่ยส่วนมากก็ผมไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวถึงในพื้นฐานพวกนี้นะครับก็ลงมือซ่อมกันเลยวันนี้ก็สอดแทรกในส่วนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่เจ้าตัว MOSFET เข้าไปนะครับแล้วมาลองดูว่าจะทำงานได้ไหมถ้าไม่ทำงานก็โอ้ขั้นเทพอีกแล้วครับตรงนี้เสียไหมหรือว่าตรงนี้ช็อตอีกนะครับก็ลุ้นกันต่อครับโอเคครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับบัตรกี้เสร็จใหม่ๆนะครับจับแล้วยังร้อนๆอยู่เลยนะโอเคตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับเราก็จัดการเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ไดตัวนี้ไปนะครับซึ่งเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ไดตัวเนี้ยรั่วนะครับดึงไฟขาเกตลงกราวไปเลยนะครับดึงลงไปเยอะเลยนะหายไปหมดเลยนะครับไฟมา5โวลต์นะครับจาก R Start 2ตัวนี้นะR Start 2ตัวนี้ก็ส่งมาตรงนี้ครับส่งมาตรงนี้นะส่งมาตรงนี้แล้วก็ผ่าน R ตัวนี้ก็เข้ามาที่ขา C มาที่ขาเกตนะครับตรงนี้จะเรียกเป็นเซลล์ออสซิเลตติ้งนะครับเกิดการออสซิเลตก็คือผลิตความถี่เกิดความถี่ของเขาขึ้นมาเองนะครับจะไม่ใช่ IC ที่เป็น PWM นะครับหรือว่าเป็นพันวิทมอดูเลตแล้วนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกก่อนที่จะมาเป็นพันวิทมอดูเลตนะครับก่อนที่มาเป็น IC นะโอเคครับลองดูนะตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับเอาเปิดครับ3 2 1อ้าวติดแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยครับผมไม่ต้องลุ้นแล้วว่ามีไฟไม่มีนะว่าจะพาให้ทุกคนวัดนะครับก็ไปด้วยกันครับได้กี่โวลต์ครับคราวนี้ลองดูสิ26โวลต์26.45ก็อาจจะแรงหน่อยนะครับถ้าแรงนะครับถ้าแรงก็ดูซินเนอร์กับ R ตัวนี้ถ้าเกินขึ้นมากกว่านี้นะครับก็เปลี่ยน R ตัวนี้นะครับดู R ตัวนี้ว่าค่าเขาได้เท่าไหร่ก็26ก็ประมาณนี้อยู่ลองดูครับว่าจะรับได้ไหมไอตัวนี้อาจจะช็อตเพราะว่าไฟเกินหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจก็ลองดูครับต่อมาเราก็ซ่อมต่อเลยนะแต่ว่าตอนนี้ซ่อมด้วยชุดไฟ300นี่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่โอเคครับเราลองดูนะปั๊บเราเช็คไฟตรงนี้ยังได้ประมาณ24โวลต์นะครับ25โวลต์ตัวนี้ปาเข้าไปเกือบ27แล้วนะครับถ้าใส่ไอ้เจ้ามอสเฟตเข้าไปหรือ IM เนี่ยอาจจะร้อนก็เดี๋ยวต้องลองดูกันตรงนี้ไฟออกเท่าไหร่จุดนี้ต้องไฟออกได้20โวลต์ใช้งานได้ตรงนี้ต้องออกที่ 5.6 โวลต์ถ้าตัวไหนกิน24โวลต์ครับกินไฟ24โวลต์ต้องออกประมาณ20ตัวนี้ก็ออก20โวลต์ครับก็ใช้งานได้แล้วนะตัวนี้ออกเท่าไหร่ครับตัวนี้ออก 5.5 แผงตั้งไม่เสียนะครับเจ้าตัวแผงตั้งไม่เสียเลยนี่ครับเนี่ยแผงตั้งไม่เสียนะใช้งานได้แล้วครับแต่ทำไม IF ร้อนครับคราวนี้ก็เขาอาจจะช็อตของเขาเองนะครับอาจจะช็อตด้วยตัวนี้ไฟเกินหรือเปล่าเนี่ยไฟเกินมาหรือเปล่าเพราะว่าเกือบ27โวลต์ครับค่อนข้างจะสูงอยู่เดี๋ยวผมลองจะตรวจเช็ค R ตัวนี้ดูครับถ้าไฟสูงนี่อาจจะR ตัวนี้ซีเนอร์ตัวนี้มีปัญหานะครับลองดูครับ